ходе освобождения населенного пункта Очеретино. А административным зданием воссиял российский флаг, российский триколор.หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามและมีผลบังคับใช้ทันทีกับร่างกฎหมายว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือยูเครนจำนวน 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 2.2 ล้านล้านบาทโดยไบเดนบอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะทำให้อเมริกาและโลกใบนี้ปลอดภัยมากขึ้นและอเมริกาจะยังเป็นผู้นำโลกต่อไปไบเดนประกาศด้วยว่าการจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนจะเริ่มในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งจะรวมถึงอาวุธป้องกันทางอากาศกระสุนปืนใหญ่และระบบจรวดซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกไว้แล้วว่าความช่วยเหลือคิดเป็นมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์จะส่งตรงถึงยูเครนทันทีหลังจากไบเดนลงนามล่าสุดก่อนที่อาวุธจะมาถึงยูเครนมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียสามารถรุกคืบไปยังหมู่บ้านโอแชเรตือนีซึ่งเป็นการเปิดทางให้กองทัพรัสเซียอยู่ในตำแหน่งที่สามารถโจมตีเส้นทางขนส่งอาวุธของยูเครนวันจันทร์ที่ผ่านมาบล็อกเกอร์สายทหารรัสเซียได้เผยแพร่วิดีโอที่ระบุว่ารัสเซียสามารถรุกคืบเข้าไปในหมู่บ้านโอเชเรตือนีในแคว้นเดเนสทางตะวันออกของยูเครนจากภาพจะเห็นได้ว่าธงชาติรัสเซียถูกปักไว้ที่ยอดอาคารแห่งหนึ่งของทางการยูเครนซึ่งอยู่ในสภาพพังเสียหายบางส่วนสำนักข่าวเดอะการ์เดียนรายงานว่าหน่วยจู่โจมจากกองพันปืนไรเฟิลยานยนต์ที่ 74 เริ่มเคลื่อนพลเข้าไปในเขตแดนของหมู่บ้านโอเชเรตือนีตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากรุกคืบจากทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองอัฟดิฟกาเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่รัสเซียยึดครองจากยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่เสียการควบคุมอัฟดิฟกาและทอทหารออกมายูเครนก็พยายามสร้างแนวป้องกันใหม่เพื่อไม่ให้กองทัพรัสเซียรุกคืบต่อไปได้อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหน่วยทหารรัสเซียที่ได้รับการเสริมกำลังพลพยายามบุกโจมตีแนวรบทางภาคตะวันออกหลายจุดพร้อมกันเพื่อหาจุดอ่อนของแนวป้องกันหนึ่งในนั้นคือทิศทางที่เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านโอเชเรตือนีซึ่งกองทัพรัสเซียเผยว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้แล้วพร้อมกับบอกว่าทหารยูเครนหลบหนีออกจากหมู่บ้านหลังจากที่ถูกระดมยิงโจมตีอย่างไรก็ตามหน่วยคอร์ติเซียหน่วยรบประจำภูมิภาคของกองทัพบกยูเครนระบุว่ารัสเซียสามารถยึดครองพื้นที่บางส่วนบริเวณทางใต้ของหมู่บ้านเท่านั้นและกองทัพยูเครนยังสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านไว้ได้อยู่แม้จะยอมรับว่าสถานการณ์ในบริเวณดังกล่าวเป็นไปอย่างยากลำบากการที่รัสเซียสามารถรุกคืบไปยังบริเวณหมู่บ้านโอเชเรตือนีได้หมายความว่ากองทัพรัสเซียอยู่ห่างจากเมืองโปรคอฟหนึ่งในเมืองสำคัญของยูเครนที่เป็นป้อมปราการหลักสำหรับผลัดเปลี่ยนกำลังพลและอาวุธทั้งยังเป็นจุดเชื่อมต่อของแนวป้องกันเพียง 30 กิโลเมตรเท่านั้นนอกจากแนวรบทางโปรคอฟแล้วอีกแนวรบหนึ่งที่มีรายงานการสู้รบอย่างดุเดือดนั่นก็คือเมืองชาชิฟยาในแคว้นเดเนสที่มีที่ตั้งห่างจากเมืองบักมุดที่ตกอยู่ในการยึดครองของรัสเซียประมาณ 10 กิโลเมตรหน่วยบัญชาการทหารภาคตะวันออกของยูเครนระบุว่าขณะนี้กองทัพรัสเซียส่งทหารประมาณ 20,000 ถึง 25,000 นายเพื่อพยายามบุกเข้าไปในเมืองชาชิฟยาและหากรัสเซียยึดชาชิฟยาได้สำเร็จก็จะเปิดโอกาสให้รัสเซียรุกคืบต่อไปอย่างเมืองเหล่านี้ได้และสามารถรุกคืบลึกเข้าไปในแคว้นโดเนสได้เร็วขึ้นก่อนหน้านี้โอเล็กซานเดอร์เชสกีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครนเคยออกมาระบุว่ากองทัพรัสเซียขีดเส้นตายไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าจะต้องตีชาชิฟยาให้แต่ก่อนวันที่ 9 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันแห่งชัยชนะหรือ Victory Day ที่รัสเซียเฉลิมฉลองชัยชนะของกองทัพแดงโซเวียตเหนือกองทัพนาซีเยอรมันช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ขณะที่เพจ Facebook การทหารและการเมืองโลกเผยภาพพร้อมกับข้อความระบุว่ายูเครนมีคำสั่งยกระดับความพร้อมขั้นสูงสุดของกองทัพในทิศทางของภูมิภาคซูมิและคาคิฟเนื่องจากได้รับรายงานว่ากองทัพรัสเซียเริ่มเคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่ตามแนวชายแดนออกแล้วนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่ากองทัพรัสเซียมีการเคลื่อนย้ายหน่วยโจมตีและอุปกรณ์ทางทหารมากมายไปยังชายแดนที่ติดกับภูมิภาคคาคิฟและซูมิซึ่งตามข่าวกรองที่ยูเครนได้รับกองทัพรัสเซียจะเปิดฉากบุกครั้งใหญ่ในเดือนพฤษภาคมนี้ขณะที่ทิศทางอัฟดิฟกาหมู่บ้านโนโวบักมูติฟกาได้รับการปลดปล่อยแล้วโดยกองพันเฉพาะกิจอาราบัตร่วมกับกองพันจู่โจมแห่งกองพลปืนไรเฟิลติดเครื่องยนต์ที่ 15 ของกองทัพผสมที่ 2 แห่งกองทัพรัสเซียได้ปลดปล่อยหมู่บ้าน
โนโวบักมูติฟกาอย่างสมบูรณ์แล้ว นอกจากนี้ในทิศทางโอเชรีตือนีก็ได้รับรายงานว่ากองทัพยูเครนได้ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่หมู่บ้านจนหมดแล้วขณะนี้กองกำลังฝ่ายรัสเซียกำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อประกาศชัยชนะอย่างสมบูรณ์ต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ